ครับขอบคุณครับในขณะนี้เองผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับมาตามติดการซ้อมฝีพายหรือว่าเทือกเรือนะครับในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2562 ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรและจะมีการถ่ายทอดสดนะครับในช่วงวันที่ 7 กันยายนที่จะถึงนี้ด้วยครับเสียงฝีพายกระทบเรือเรียกความฮึกเหิมและพลังแห่งจิตวิญญาณสายน้ำลูกเมืองพญาชาละวันเสียงใบพายที่ตัดกับน้ำที่สะท้อนถึงพลังแห่งความศรัทธาต่อประเพณีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือได้ว่าเป็นการแข่งขันประลองฝีพายที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีณวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรซึ่งปีนี้ก็เช่นกันที่บรรดาเจ้าของเรือและเทือกเรือฝีมือดีแต่ละชุมชนซุ่มฝึกซ้อมกันอย่างแข่งขันเช่นเรือของชุมชนวังกลมซึ่งมีนามว่าเรือสอนนารายณ์ซึ่งได้รวบรวมคนในชุมชนที่มีใจรักในด้านการแข่งขันเรือยาวที่มีประวัติความเป็นมานับร้อยปีมาร่วมใจกันฝึกซ้อมให้กำลังอยู่ตัวเพื่อชิงชัยในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2562 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 กันยายนนี้ถือได้ว่าเป็นรางวัลแห่งศักดิ์ศรีและมงคลชีวิตอย่างสูงสุดการพายเรือเนี่ยเป็นอยู่ในสายเลือดของคนวังกดอยู่แล้วก็คือไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมายก็คือรวมทีมแล้วก็จัดตารางการซ้อมให้ตรงกับเวลางานของทุกคนตอนนี้พายมา3 สนามแล้วครับการปรับตัวนี่แทบไม่ต้องปรับตัวแล้วเพราะว่าเริ่มชินแล้วเพราะปีนี้น้ำน้อยเราปรับตัวได้แน่นอนอยู่แล้วก็เหลือเตรียมความพร้อมให้พร้อมที่สุดยังไงเพื่อเข้าสู่สนามท่าหลวงแล้วก็ได้แชมป์ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับอีกทางด้านหนึ่งที่มีการเตรียมความพร้อมก็คือขบวนเรือพระราชพิธีจำลองกระบวนพยุหญาตราทางชลมาศที่เมื่อขบวนลงน้ำอวดโฉมในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวคลาใดก็สร้างความตระการตาให้แก่ผู้ที่มาเฝ้ารอชมได้ทุกปีเช่นเดียวกันอย่างเช่นน้องๆโรงเรียนวังกรดพิทยาที่ร่วมแรงร่วมใจกันฝึกซ้อมท่วงท่าการพายเรือกันอย่างแข็งขันท่ามกลางการควบคุมจังหวะของครูฝึกกันอย่างตั้งอกตั้งใจในด้านการตกแต่งเรือครุฑเหินเห็ดซึ่งเป็น1 ใน 7ลำขบวนเรือจำลองพระที่นั่งซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอัญเชิญถ้วยพระราชทานและเป็นสัญญาณการเริ่มการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอย่างเป็นทางการในปีนั้นๆน้องๆทุกคนล้วนเค้นเอาฝีไม้ลายมือทางด้านศิลปะผนวกกับความตั้งใจบรรจงขีดเขียนลวดลายลงไปบนเรือกันอย่างสุดฝีมือพวกเรามีความภูมิใจที่จะทำการเหเรือในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพิจิตรในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ทางเรือทั้ง7 ลำเราก็เต็มใจที่จะดำเนินการแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่นะเพื่อให้งานนั้นสำเร็จรุ่ร่วงและเป็นที่น่าชื่นชมชื่นหน้าชูตาของจังหวัดพิจิตรนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวรอบๆใกล้เคียงหรือในประเทศไทยทั้งหมดนะครับมาเที่ยวงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดพิจิตรกันซึ่งจะมีการแข่งขันจริงในวันที่7และวันที่8นะครับก็จะมีการในช่วงเช้าประมาณ9 โมงเช้าก็จะมีการพิธีเปิดโดยมีการเชิญถ้วยพระราชทานทางชลมาศครับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2562 จังหวัดพิจิตรจะเริ่มในช่วงเวลา 8 นาฬิการะหว่างวันที่ 7-8 กันยายนนี้หน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงท่านผู้ชมที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำหรือจะมาชมขบวนเรือพระราชพิธีจำลองกระบวนพยุหญาตราทางชลมาศที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็มาให้ได้ที่จังหวัดพิจิตรกันนะครับครับและพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 7 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับทางช่อง NBT นั้นถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเวลา 9:30 น. ถึงเวลา 10:30 น. อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยนะครับ